โอเคครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเบบ AMB ใช้นะครับทุกคนเรามากับทุนที่ 2,300 นะทุกคนเราจะปรับเบสขึ้นนะทุกคนเป็นที่31 บาทก็แล้วกันทุกคนหมุนออโต้ไปเลยครับผมดูด้วยความสนุกความบันเทิงนะครับต่อเรื่อยๆกันทุกคนนี่ทุกคนมาแล้วทุกคนฟรีสปินนะทุกคนคูณ1นะทุกคนกับ50 ครั้งทุกคนโอ้โหจะเยอะไปไหนเนี่ยทุกคนแต่ว่าก็นี่มาแล้วทุกคน300แต่ก็เท่าที่คูณ1นะทุกคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนแต่ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็มีบ้างนะทุกคนก็ดีกว่าไม่ได้นะทุกคนครับมาตอนนี้มาที่600แล้วครับผมนะทุกคนเรื่อยๆนะทุกคนกับการหมุน50 รอบครั้งนี้ลิงมาแล้วทุกคนโอ้โหลิงสีเยอะเหลือเกินตอนนี้มาที่700นะทุกคนทุกคนจะสุดท้ายแล้วทุกคนรอบสุดท้ายไม่ออกทุกคนโอเคทุกคนเราพอเพียงเท่านี้นะทุกคนเราได้กำไรมาที่200 กว่าบาทนะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม